ถ้ามันจะตายให้พี่ตายเถอะพี่ตายไปแล้วอุ้มยังเลี้ยงลูกได้ประโยคนี้ออกจากปากผู้ชายที่เคยชูกำปั้นกลางสังเวียนโอลิมปิกคนที่คนไทยทั้งประเทศเคยลุกขึ้นยืนปรบมือให้วันนั้นเขาไม่ได้อยู่ในสนามมวยคนไข้ที่มีสายระโยงระยางเต็มตัวแล้วสั่งเสียกันเงียบๆในห้องนั้นพันโทดร.สมจิตจงจอหอเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่ปักกิ่งรุ่น51กิโลกรัมส่วนคนที่นอนอยู่บนเตียงคืออุ้มสศิธรภรรยาที่คบหาดูแลกันมา20กว่าปีเรื่องเริ่มจากอาการที่ไม่มีใครคิดว่าจะหนักแล้วบานปลายจนคนเดินได้กลายเป็นคนที่เอาเท้าแตะพื้นไม่ได้ภายในเวลาแค่3วันจากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านมากว่า2ปีอาการดีขึ้น 80-90% แล้วนักมวยเหรียญทองคนนี้ก็ตัดสินใจอย่างหนึ่งซึ่งคนรอบตัวเขาถามกันเยอะมากว่าทำไปทำไมเอาตั้งแต่จุดเริ่มก่อนคุณผู้ชมเรื่องมันไม่ได้เริ่มด้วยอะไรที่น่ากลัวเลยมันเริ่มจากก้อนที่คอก้อนเล็กๆที่ค่อยๆโตขึ้นทีแรกทุกคนในบ้านคิดว่าไทรอยด์หมอเจาะดูกลัวมะเร็งตรวจแล้วไม่ใช่ก็โล่งกันไปพักหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ยอาการอย่างอื่นมันประดังเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวน้ำหนักขึ้น10กิโลภายในเดือนเดียวหน้าบวมขาบวมแขนขาเจ็บเหมือนโดนของแหลมทิ่มตลอดเวลาหยิบจับของก็ไม่ได้แขนไม่มีแรงจนถึงวันที่ไปหาหมอตั้งใจไปแค่ปรึกษาปรากฏว่าหมอดูอาการเสร็จปุ๊บสั่งแอดมิดทันทีไม่ต้องกลับบ้านแล้ววันที่3ในโรงพยาบาลนั่นแหละคือจุดที่เรื่องพลิกอุ้มลงจากเตียงไม่ได้เลยเท้าแตะพื้นไม่ไหวมีอาการคันตามผิวหนังซ้ำเข้ามาอีกหลายคนฟังแล้วอาจงงว่าอ้าววันแรกยังเดินเข้าโรงพยาบาลเองได้ทำไม3วันเดินไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายตัวสมจิตเองเล่าไว้ว่าภรรยาบอกเขาแบบนี้เหมือนมีเข็มเป็นร้อยๆเล่มแทงที่ขากระดูกก็เหมือนมีคนมาบิดจนจะขาดออกจากกันคุณผู้ชมลองนึกตามนะฮะปวดขนาดที่ว่าแค่วางฝ่าเท้าลงบนพื้นกระเบื้องยังทนไม่ได้ทางการแพทย์เขาอธิบายกลุ่มโรคนี้ว่าเป็นโรคที่ภูมิคุ้มกันในตัวเราหันกลับมาทำร้ายเนื้อเยื่อของตัวเองบ้านเราเรียกกันติดปากว่าโรคพุ่มพวงส่วนชื่อทางการคือโรค SLE ลักษณะเด่นของมันคืออักเสบหลายระบบพร้อมกันข้อกระดูกผิวหนังไตไปได้หมดและมันไม่ค่อยมาแบบค่อยๆไปมันมาเป็นระลอกที่หมอเรียกว่าช่วงกำเริบคือวันนี้พอไหวพรุ่งนี้สุดพอการอักเสบมันลงที่ข้อและกระดูกพร้อมกันหลายจุดกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงอยู่แล้วก็รับน้ำหนักตัวไม่ไหวบวกกับตัวที่บวมน้ำจงหนักขึ้น10กิโลบวกกับการนอนนิ่งบนเตียง3วันที่ทำให้กล้ามเนื้อขาอ่อนกำลังลงไปอีก3อย่างนี้มันมาซ้อนกันคนที่เดินได้เมื่อวันจันทร์ก็ลุกไม่ขึ้นในวันพุธได้จริงๆครับไม่ใช่เรื่องเว่อร์เลยที่หนักกว่านั้นคือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดอุ้มกินข้าวไม่ได้ 3-4 วันอาการทรุดจนคุยกันเรื่องความตายอุ้มบอกว่าไม่ไหวแล้วถ้าตายไปลูกจะอยู่ยังไงสมจิตก็ตอบกลับด้วยประโยคที่ผมเปิดไปตอนต้นทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมอยากให้ฟังจริงๆก็คือ2ปีหลังจากนั้นเพราะโรคนี้มันมีเรื่องที่โหดกว่าตัวอาการนั่นคือกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นตัวจุดชนวนตอนนอนโรงพยาบาลนั้นหมอบอกตรงๆเลยว่าไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งหาสาเหตุรักษาให้รอดก่อนคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะโรคกลุ่มภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองเนี่ยในวงการหมอเขาเรียกว่าโรคนักเรียนแบบเพราะอาการมันไปเหมือนโรคอื่นได้สารพัดมีการรวบรวมข้อมูลในต่างประเทศไว้ว่าคนไข้กลุ่มนี้กว่าจะได้คำวินิจฉัยที่ถูกต้องเฉลี่ยแล้วใช้เวลา4ปีครึ่งต้องเดินสายพบหมอเฉลี่ย4คนบางงานที่เก็บข้อมูลในอังกฤษเจอค่าเฉลี่ยยาวกว่านั้นอีกบางรายรอเป็น10 ปีฉะนั้นการที่ครอบครัวจงจอหอใช้เวลา2ปีกว่าจะจับทางได้ว่าอะไรทำให้เมียกำเริบอันนี้ไม่ได้แปลว่าครอบครัวนี้ช้านะครับเทียบสถิติแล้วถือว่าเร็วด้วยซ้ำแล้ว2ปีนั้นสมจิตใช้ชีวิตยังไงอันนี้แหละคือของจริงเขายังต้องดูแลค่ายมวยอยู่ยังต้องรับงานนอกเพราะเป็นเสาหลักของบ้านแต่พร้อมกันนั้นก็ต้องพาภรรยาเข้ากรุงเทพไปตรวจตามนัดทุกเดือนจากปากช่องนะฮะออกจากบ้าน6 โมงเช้าถึงโรงพยาบาล9 โมงเจาะเลือดตรวจปัสสาวะนั่งรอกว่าจะได้เจอหมอจริงๆคือ5 โมงเย็นแล้วขับกลับคุณผู้ชมลองคิดภาพนะทำแบบนี้เดือนละครั้ง2 ปีนั่นแค่วันนัดยังไม่นับวันที่ภรรยาอาการกำเริบกลางดึกแล้วต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลใกล้บ้านจุดที่เขาตัดสินใจปิดค่ายมวยเนี่ยไม่ได้เกิดจากอารมณ์วูบเดียวมันมีเหตุผล2 ชั้นซ้อนกันอยู่ชั้นแรกคือเรื่องเวลาถ้าต้องคุมอาหารทุกมื้อคุมเวลานอนทุกคืนพาไปเดินออกกำลังทุกเย็นมันทำแบบทำงานไปด้วยไม่ได้จริงๆชั้นที่2ที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือเชื้อโรคเพราะคนไข้กลุ่มนี้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอแถมยากดภูมิที่กินอยู่ก็ยิ่งทำให้ติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไป
ยิมมวยคือที่ที่คนเข้าออกวันละหลาย10 คนเหงื่อความอับนวมที่ใช้ร่วมกันสำหรับคนป่วยโรคนี้มันคือความเสี่ยงเต็มๆตัวสมจิตเองพูดไว้ตรงๆว่าตอนนั้นผมปิดกิจการค่ายมวยเลยเพื่อดูแลเขาอย่างจริงจังรวมความแล้วก็คือเขาไม่ได้เลือกระหว่างเงินกับเมียเขาเลือกระหว่างเงินกับความเสี่ยงที่จะพาเชื้อกลับบ้านไปติดเมียครับแล้วตัวเลข 80-90% ที่เราได้ยินกันเนี่ยหลายคนฟังแล้วเข้าใจว่าอ้อหายแล้วนี่เหลืออีกนิดเดียวไม่ใช่ครับในทางการแพทย์โรคนี้ไม่มีคำว่าหายขาดมีแต่คำว่าโรคสงบกับโรคกำเริบสลับกันไปการที่อุ้มกลับมาเดินได้กลับมาใช้ชีวิตได้ยาที่เคยกินเป็นกำๆลดลงเหลือนิดเดียวนั่นคือคุมโรคให้เข้าสู่ช่วงสงบได้สำเร็จแล้วซึ่งเก่งมากแล้วแต่มันเหมือนไฟที่คุกรุนอยู่ใต้ขี้เถ้าไม่ได้ดับแค่ไม่ลุกมีงานติดตามคนไข้กลุ่มนี้ที่อิตาลีเก็บตัวเลขไว้ชัดเจนคนที่หมอให้หยุดยาเพราะโรคสงบดีแล้วยังกลับมากำเริบซ้ำเกือบ 25% ส่วนคนที่หยุดยาเองทั้งที่โรคยังไม่สงบกำเริบสูงถึงเกือบ 70% นะครับ70แปลว่าถ้าหยุดมั่วๆคือแทบจะกลับมาแน่นอน อีกงานหนึ่งพบว่ากลุ่มที่หยุดยามีความเสี่ยงกำเริบรุนแรงมากกว่ากลุ่มที่กินยาต่อเนื่องเกือบ4 เท่า เห็นภาพไหมฮะ ทีนี้พอเอาตัวเลขพวกนี้มาวางข้างประโยคที่สมจิตบอกว่าจะดูแลไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่คำหวานๆของสามีอีกต่อไปแล้วมันคือใบสั่งยาคือหน้าที่ที่ถ้าเลิกทำวันไหน 10% ที่เหลือมันพร้อมจะลากเอา 80% ที่ได้มากลับคืนไปเมื่อไหร่ก็ได้ส่วนอีกด้านคือเรื่องต้นต่อที่ครอบครัวนี้ค่อยๆจับทางได้นั่นคือของหมักดองของรสเปรี้ยวปลาร้าความเครียดและการนอนดึกโอ้โหพอพูดถึงปลาร้าเนี่ยคนสะดุ้งทั้งภาคเลยนะฮะเพราะสมจิตกับอุ้มก็กินปลาร้ามาตั้งแต่เด็กมันไม่ใช่แค่กับข้าวมันคือรากของวัฒนธรรมบนโต๊ะอาหารส้มตามร้านไหนไม่ใส่ปลาร้าก็แทบไม่ต้องกินการจะบอกให้เลิกมันเท่ากับให้ตัดวิถีชีวิตทิ้งไปครึ่งหนึ่งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโรคภูมิคุ้มกันตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าปลาร้าไม่ใช่สาเหตุของโรคเพราะสาเหตุแท้ๆของโรคนี้ทางการแพทย์ยังตอบไม่ได้เขาเชื่อกันว่ามาจากพันธุกรรมบวกสิ่งแวดล้อมแต่ที่พอมีหลักฐานคือมันเป็นตัวจุดชนวนให้อาการกำเริบได้คือพบว่าเกลือปริมาณสูงไปกระตุ้นซิลเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ก่อการอักเสบให้ทำงานหนักขึ้นหนูทดลองที่กินอาหารเค็มจัดมีอาการของโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองรุนแรงกว่าตัวที่กินปกติทีนี้ปลาร้ากับของหมักดองบ้านเราเนี่ยเค็มระดับไหนประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็มเคยให้ข้อมูลว่าปลาร้าถูกเติมเกลือหลายทอดตั้งแต่คนหมักต้นทางพ่อค้าคนกลางไปจนถึงคนขายปลีกคำแนะนำคือไม่ควรกินเกินวันละ2 ช้อนโต๊ะซึ่งเอาจริงๆใครกินส้มตำครกเดียวก็เกินแล้วมั้งครับส่วนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยผลสำรวจพบว่าเรากินโซเดียมเฉลี่ยวันละ 3,600 กว่ามิลลิกรัมในขณะที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าไม่ควรเกิน 2,000 คือเกินไปเกือบเท่าตัวและการสำรวจบางชุดก่อนหน้านั้นเจอตัวเลขสูงถึง 4,300 กว่าทีนี้ตัวสมจิตเองเนี่ยเขาเอาอะไรมาใช้ถึงหักดิบของพวกนี้ได้ผมว่ามันคือของที่ติดตัวนักกีฬาอาชีพมาทั้งชีวิตนั่นคือระบบควบคุมน้ำหนักก่อนชั่งนักมวยเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องอดในสิ่งที่อยากกินมาตั้งแต่เด็กต้องกินตามที่โค้ชสั่งต้องนอนตามเวลาต้องวิ่งทุกเช้าไม่ว่าจะขี้เกียจแค่ไหนวินัยแบบนี้คนทั่วไปทำได้3 วันก็เลิกแต่คนที่ผ่านค่ายมวยมาเขาทำจนเป็นลมหายใจสิ่งที่เขาทำคือย้ายวินัยชุดนั้นมาไว้ที่ภรรยาเขาเป็นคนคุมมื้ออาหารเองเป็นคนกำหนดเวลาเข้านอนเองเป็นคนพาเดินออกกำลังตอนเย็นเองและที่สำคัญที่สุดคือเขาอดพร้อมกันไม่ใช่ห้ามเมียกินปลาร้าแล้วตัวเองแอบซดน้ำปลาร้าหลังบ้านถ้าห้ามคือห้ามทั้งบ้านอันนี้แหละครับที่มันเวิร์กพอเรื่องกินเนี่ยถ้าคนป่วยต้องนั่งดูคนอื่นกินของที่ตัวเองอยากกินมันพังตั้งแต่มื้อที่3แล้วเรื่องความเครียดกับการนอนดึกอันนี้ก็ไม่ใช่ความเชื่อลอยๆนะฮะการอดนอนทำให้ระบบภูมิคุ้มกันรวนและการอักเสบในร่างกายแย่ลงจริงความเครียดก็เป็นตัวกระตุ้นให้โรคกลุ่มนี้กำเริบจริงหมอถึงสั่งห้ามทั้ง2 อย่างซึ่งข้อห้ามเครียดเนี่ยพูดง่ายแต่ทำยากที่สุดในบรรดาทั้งหมดเพราะคนป่วยที่เดินไม่ได้จะไม่ให้เครียดได้ยังไงสิ่งที่สมจิตทำก็คือเข้าไปรับความเครียดนั้นมาไว้ที่ตัวเองแทนทีนี้มาถึงเรื่องที่หนักในกระเป๋าบ้างเพราะรักอย่างเดียวมันไม่จ่ายค่าไฟและการปิดค่ายมวยหมายถึงรายได้ประจำหายไปทั้งก้อนแถมยังมีค่าเดินทางเข้ากรุงเทพทุกเดือนค่ายาค่าตรวจและที่คนมองไม่เห็นเลยคือค่าแรงของคนที่มาเป็นผู้ดูแลซึ่งไม่มีใครจ่ายให้ในระดับประเทศเนี่ยเขาเคยคำนวณกันไว้ว่าถ้ารัฐจะจ้างผู้ดูแลมืออาชีพสัก100,000 คนมาดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงทั่วประเทศต้องใช้เงินอย่างน้อยปีละ 18,000 ล้านบาท18,000 ล้านนะครับนั่นคือมูลค่าของงานที่ทุกวันนี้ลูกเมียญาติพี่น้องในบ้านเราทำกันฟรีๆอยู่ทุกวันสมจิตก็คือหนึ่งในนั้นเขาแค่บังเอิญเป็นคนที่คนทั้งประเทศรู้จักทุกวันนี้เขาหารายได้ด้วยการไลฟ์ขายของแล้วก็มีคนเข้าไปเม้นทำนองว่าตกอับหรือเปล่าถึงต้องมาขายของซึ่งเจ้าตัวตอบกลับสวยมากว่าเป็นเพราะค้าก็ต้องรับได้ทุกอย่างผมว่าคนที่พิมพ์คำขามนั้นน่าจะไม่รู้ว่าเขาเอาตังค์ไปทำอะไรก็เลยพิมพ์ลงไปแบบนั้น
เอาล่ะกลับเข้าเรื่องครับเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความซึ้งของสามีคนหนึ่งแต่มันคือคำเตือนที่แฝงอยู่ในสำรับกับข้าวบ้านเราทุกวันของหมักดองของเค็มจัดของดิบๆที่เรากินกันจนชินมันไม่ได้เกี่ยวแค่โรคภูมิคุ้มกันอย่างเดียวบ้านเรามีเรื่องพยาธิใบไม้ตับจากปลาร้าดิบที่ต่อยอดไปเป็นมะเร็งท่อน้ำดีซึ่งภาคอีสานของเรามีอัตราการเกิดสูงที่สุดในโลกค่ารักษาต่อคนหลัก 500,000 บาทและส่วนใหญ่กว่าจะรู้ตัวก็ระยะท้ายแล้วยังไม่นับโรคไตโรคความดันที่มาจากความเค็มล้วนๆทางออกมันไม่ได้ยากขนาดต้องเลิกกินปลาร้าทั้งชีวิตนะฮะปรุงให้สุกทุกครั้งลดปริมาณลงดูฉลากบ้างแค่นี้ก็เปลี่ยนความเสี่ยงได้เยอะแล้วผมนั่งดูเรื่องนี้แล้วคิดอยู่อย่างเดียวถ้าวันนั้นครอบครัวนี้ไม่ยอมนั่งไล่ทีละอย่างว่ากินอะไรแล้วกำเริบถ้าวันนั้นเลือกกินยาไปเรื่อยๆโดยไม่แตะพฤติกรรมเลย 80% ที่ได้คืนมาวันนี้จะมีไหมและคำถามที่ตามมาติดๆคือในบ้านของคุณผู้ชมเองเนี่ยมีคนที่กำลังปวดข้อตัวบวมผื่นขึ้นแล้วบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก็หายอยู่หรือเปล่าเพราะเรื่องของสมจิตกับอุ้มยังไม่จบเพราะโรคแบบนี้มันไม่มีวันจบมีแต่วันที่คุมได้กับวันที่คุมไม่ได้